ลึกเข้าไปในห้วงการเวลากว่า 12,800 ล้านปีก่อนเมื่อจักรวาลยังอยู่ในยุคเริ่มต้นและปกคลุมด้วยความมืดมิดท่ามกลางการกำเนิดของดวงดาวรุ่นแรกการค้นพบหนึ่งกำลังท้าทายความเข้าใจเดิมของเรานั่นคือแกาแล็กซีจูหลงกาแล็กซีรูปก้นหอยที่เก่าแก่ซึ่งอาจพลิกโฉมความเข้าใจต่อการกำเนิดเอกภพในคลิปนี้เราจะติดตามการค้นพบกาแล็กซีรูปก้นหอยที่อาจนับว่าห่างไกลและเก่าแก่ที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยรู้จักครับย้อนกลับไปเมื่อ 12,800 ล้านปีก่อนในยุคที่จักรวาลเพิ่งถือกำเนิดห้วงอวกาศอันไกลโพ้นยังคงปกคลุมด้วยความมืดและความหนาวเย็นดาวฤกษ์ดวงแรกเพิ่งเริ่มก่อตัวจากกลุ่มเมฆไฮโดรเจนและฮีเลียมกาแล็กซียังมีขนาดเล็กและไม่สว่างมากนักท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่ปั่นป่วนแต่นักดาราศาสตร์กลับพบสิ่งที่น่าสนใจรอการค้นพบอยู่ในช่วงเวลานี้การค้นพบนี้เริ่มต้นเมื่อทีมนักดาราศาสตร์นานาชาตินำโดยคริสติน่าวิลเลียมส์จากศูนย์ดาราศาสตร์ภาคพื้นดินแห่งชาติสหรัฐอเมริกาและปาสกาลโอสจากมหาวิทยาลัยเจนีวากำลังสำรวจกาแล็กซีมวลมากในจักรวาลยุคเริ่มต้นด้วยกล้องโทรทัศน์เจมส์เว็บในโครงการพาโนรามิกพวกเขาได้สังเกตเห็นกาแล็กซีรูปก้นหอยขนาดใหญ่และมีมวลมหาศาลซึ่งนับเป็นกาแล็กซีรูปก้นหอยที่ห่างไกลและเก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบกาแล็กซีนี้ได้รับชื่อว่ากาแล็กซีจูหลงซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากมังกรคบเพลิงในตำนานจีนโบราณเพื่อสะท้อนความสง่างามของแขนก้นหอยที่สว่างไสวกาแล็กซีนี้อยู่ห่างออกไป 12,800 ล้านปีแสงทำให้แสงจากมันใช้เวลาเดินทางยาวนานกว่าจะมาถึงเราส่งผลให้เราเห็นภาพของมันในช่วงที่จักรวาลมีอายุเพียงประมาณ 1,000 ล้านปีแต่ความพิเศษของจูหลงไม่ได้มีเพียงความเก่าแก่เท่านั้นแต่ยังรวมถึงการมีโครงสร้างที่ซับซ้อนโดยเฉพาะการมีแขนแบบแกรนด์ดีไซน์คือมี2แขนหลักที่ชัดเจนและสมมาตรลักษณะนี้ทำให้นักดาราศาสตร์ต้องกลับไปทบทวนทฤษฎีดั้งเดิมเกี่ยวกับการก่อกำเนิดกาแล็กซียุคแรกซึ่งเคยเชื่อกันว่าต้องใช้เวลาหลายพันล้านปีในการสร้างโครงสร้างที่ซับซ้อนเช่นนี้นักดาราศาสตร์ประหลาดใจที่กาแล็กซีนี้สามารถวิวัฒนาการได้ในเวลาไม่ถึงพันล้านปีโดยเฉพาะการมีแขนเกลียวขนาดใหญ่ทั้งที่กาแล็กซีในยุคเริ่มต้นส่วนใหญ่ยังไม่ควรพัฒนาเป็นรูปร่างนี้นอกจากนี้จูหลงยังมีมวลของดวงดาวสูงเป็นพิเศษใกล้เคียงกับมวลรวมของดวงดาวในทางช้างเผือกแม้จะอยู่ในเอกภพยุคแรกก็ตามจูหลงมีขนาดกว้างประมาณ 60,000 ปีแสงขณะที่ทางช้างเผือกกว้างราว 100,000 ปีแสงซึ่งถือว่าใกล้เคียงกันอย่างน่าทึ่งลักษณะที่คล้ายคลึงกับทางช้างเผือกทั้งในด้านมวลโครงสร้างและรูปแบบการหมุนทำให้จูหลงได้รับฉายาว่าฝาแฝดของทางช้างเผือกแต่เป็นฝาแฝดที่เกิดเร็วเกินคาดภายใต้แบบจำลองเอกภพเย็นของสสารมืดเอกภพยุคนั้นมีความหนาแน่นสูงกว่าปัจจุบันมากนักดาราศาสตร์เคยเชื่อว่าเอกภพในช่วงนั้นเป็นสถานที่แห่งความโกลาหลเต็มไปด้วยกาแล็กซีขนาดเล็กรูปทรงไม่แน่นอนและการปะทะกันของกลุ่มดาวไม่น่าจะมีที่ว่างสำหรับกาแล็กซีก้นหอยที่สมบูรณ์เช่นนี้การที่จูหลงสามารถคงโครงสร้างอันเป็นระเบียบไว้ได้ในสภาพแวดล้อมที่โกลาหลจึงถือเป็นปริศนาที่ท้าทายนักวิทยาศาสตร์กลไกใดที่ทำให้กาแล็กซีขนาดใหญ่นี้ก่อตัวได้รวดเร็วและมันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับกำเนิดของเอกภพกาแล็กซีทางช้างเผือกของเราถือกำเนิดเมื่อราว 13,000 ล้านปีก่อนและค่อยๆวิวัฒนาการจนมีขนาดกว้าง 100,000 ปีแสงมวลดาวฤกษ์ราว 100 ถึง 400 พันล้านเท่าดวงอาทิตย์และมีโครงสร้างที่สมบูรณ์โดยมีลักษณะเฉพาะคือส่วนโปร่งบริเวณใจกลางที่มีอายุมากและส่วนจานที่แบนซึ่งหมุนรอบใจกลางค่อยๆสะสมตัวขึ้นอย่างช้าๆตลอดช่วงเวลาเกือบ 10,000 ล้านปีในทางกลับกันกาแล็กซีจูหลงกลับพัฒนาโครงสร้างที่เทียบเคียงได้กับทางช้างเผือกทั้งมวลและความหนาแน่นของส่วนโปร่งกลางขนาดของจานและแขนก้นหอยรวมถึงมวลดาวรวมโดยใช้เวลาเพียง1 ใน 10ของระยะเวลาที่กาแล็กซีในยุคปัจจุบันใช้กล่าวคือจูหลงสามารถบรรลุขั้นวิวัฒนาการที่ล้ำหน้าได้ภายในเวลาเพียง 1,000 ล้านปีการที่จูหลงมีรูปร่างเป็นระเบียบและมีขนาดใกล้เคียงกับทางช้างเผือกในยุคปัจจุบันจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งโดยเฉพาะเมื่อเกิดขึ้นในยุคที่เอกภพยังมีอัตราการชนและหลอมรวมของกาแล็กซีสูงมาก ข
ครงสร้างที่เป็นระเบียบของกาแล็กซีจูหลงบ่งชี้ถึงการสะสมมวลอย่างมีประสิทธิภาพและอัตราการเกิดดาวที่สูงในอดีตการเติบโตอย่างรวดเร็วนี้อาจได้รับแรงผลักจากการรวมตัวของกาแล็กซีขนาดเล็กหรือการชนกันของกาแล็กซีขนาดใหญ่ทำให้จูหลงมีขนาดใหญ่กว่ากาแล็กซีอื่นๆในยุคเดียวกันหลายเท่าโดยกาแล็กซีส่วนใหญ่ในยุคนั้นมีขนาดเพียงไม่กี่พันปีแสงแต่จูหลงมีขนาดถึง 62,000 ปีแสงนอกจากนี้ยังพบดาวอายุมากบริเวณศูนย์กลางคล้ายกับกาแล็กซีที่วิวัฒนาการมานานการค้นพบกาแล็กซีจูหลงจึงไม่ใช่เพียงการค้นพบทางดาราศาสตร์ทั่วไปแต่เป็นบททดสอบสำคัญต่อแบบจำลองกำเนิดจักรวาลที่เคยมีมามันเป็นหลักฐานว่าเอกภพสามารถสร้างความเป็นระเบียบได้เร็วกว่าที่นักดาราศาสตร์เคยคาดคิดการมีอยู่ของกาแล็กซีนี้ก่อให้เกิดคำถามใหม่ว่าในห้วงเอกภพอันกว้างใหญ่ยังมีกาแล็กซีลักษณะใดอีกบ้างที่รอการค้นพบและกล้องโทรทัศน์เจมส์เว็บจะนำพาเราไปพบสิ่งใดต่อไปเพียงไม่กี่ร้อยล้านปีหลังบิ๊กแบงเอกภพยังอยู่ในความมืดมิดในยุคที่นักดาราศาสตร์เรียกว่ายุคมืดจักรวาลเมื่อก๊าซไฮโดรเจนที่เป็นกลางปกคลุมราวกับหมอกหนาทึบคอยดูดซับแสงทั้งหมดทำให้ดาวและกาแล็กซีแรกๆถูกซ่อนเร้นแต่คำถามสำคัญคือทำไมแสงจากกาแล็กซีโบราณบางแห่งจึงสามารถทะลุผ่านหมอกนี้มาได้ด้วยศักยภาพของกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่กำลังเปลี่ยนแปลงการสำรวจความลับของเอกภพมันกำลังเปิดเผยข้อมูลที่ซ่อนเร้นมานานนับพันล้านปีกาแล็กซีจูหลงเป็นเพียงจุดเริ่มต้นแต่เจมส์เว็บยังค้นพบกาแล็กซีโบราณอีกมากมายที่อาจพลิกโฉมความเข้าใจของเราเช่นในปี 2024 มีการค้นพบที่น่าสนใจเมื่อนักดาราศาสตร์ตรวจพบกาแล็กซี JACE GS C13 ซึ่งเป็นหนึ่งในกาแล็กซีที่ห่างไกลและเก่าแก่ที่สุดที่เคยพบมันมีขนาดเล็กมากด้วยเส้นผ่านศูนย์กลางเพียงประมาณ 1,000 ปีแสงหรือเล็กกว่าทางช้างเผือกถึง 100 เท่าแต่สิ่งที่ทำให้นักดาราศาสตร์ประหลาดใจคือแสงจากกาแล็กซีนี้สามารถทะลุผ่านหมอกไฮโดรเจนได้ตั้งแต่เอกภพมีอายุเพียง330ล้านปีเปรียบดังสัญญาณที่ทะลุผ่านม่านหมอกหนานักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่าแสงจากกาแล็กซีที่ห่างไกลนี้อาจเกิดจากดาวรุ่นแรกที่มีขนาดใหญ่และสว่างไสวอย่างยิ่งยวดหรืออาจมีหลุมดำมวลมหาศาลที่กำลังกลืนกินก๊าซอย่างต่อเนื่องทำให้แผ่รังสีที่ทรงพลังพอจะขจัดหมอกเหล่านั้นได้ข้อมูลที่รวบรวมได้ชี้ว่า JACE 43 ตั้งอยู่ตรงจุดเปลี่ยนผ่านจากยุคมืดสู่รุ่งอรุณจักรวาลทำให้มันเป็นหนึ่งในกาแล็กซีที่ห่างไกลที่สุดที่สังเกตได้การค้นพบนี้จะช่วยให้นักดาราศาสตร์เข้าใจกระบวนการที่กาแล็กซียุคแรกส่องแสงเพื่อขจัดหมอกหนาและพัฒนาโครงสร้างที่ซับซ้อนได้อย่างไรนี่จึงไม่ใช่เพียงการมองเห็นกาแล็กซีอันห่างไกลแต่เป็นการไขปริศนาว่าจักรวาลกลายเป็นพื้นที่สว่างไสวอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันได้อย่างไรกาแล็กซีจูหลงและกาแล็กซีอื่นๆเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการสำรวจทางดาราศาสตร์กล้องโทรทัศน์เจมส์เว็บคือเครื่องมือสำคัญที่กำลังช่วยไขปริศนาที่ขาดหายไปของเอกภพมันกำลังเปิดเผยกาแล็กซีใหม่ๆที่ท้าทายความเข้าใจเดิมของมนุษย์การค้นพบเหล่านี้ไม่เพียงขยายขอบเขตความรู้แต่ยังแสดงให้เห็นว่าในอนาคตเทคโนโลยีใหม่ๆอาจกำลังนำพาเราเข้าสู่ยุคใหม่ของการสำรวจที่ซึ่งความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลนั้นจะชัดเจนยิ่งขึ้น CBD Sleep Gummies เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพการนอนหลับให้ลึกขึ้นมีส่วนผสมของสารสกัดจากคาโบไมล์ที่ช่วยให้รู้สึกสงบและผ่อนคลายครับผลิตภัณฑ์ในรูปแบบกัมมี่นี้รับประทานง่ายและช่วยลดภาพจำที่เกี่ยวกับยานอนหลับทำให้เข้าถึงง่ายและเป็นมิตรต่อผู้บริโภคครับผู้ที่เคยใช้ยานอนหลับแล้วรู้สึกมึนงงในตอนเช้าพบว่าเมื่อเปลี่ยนมาใช้ Sleep Gummies สามารถหลับได้ลึกโดยไม่ฝืนและตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกปลอดโปร่งครับแล้วเมื่อคืนทุกคนนอนหลับดีไหมครับลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ